เรื่องพระนิพพานครั้งนั้นแลชานุโสนีพราหมณ์ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับครั้นแล้วได้ทูลถามว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญพระองค์ย่อมตรัสว่านิพพานอันผู้ได้บรรลุจะพึงเห็นเองดังนี้ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอแลนิพพานจึงเป็นคุณชาติอันผู้ได้บรรลุจะพึงเห็นเองไม่ประกอบด้วยการควรเรียกให้มาดูควรน้อมเข้ามาอันวินยูชนพึงรู้เฉพาะตนพระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าดูกระพราหมณ์บุคคลผู้กำหนัดอันราคะครอบงำมีจิตอันราคะกลุ่มรุมแล้วย่อมคิดเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้างย่อมคิดเพื่อเบียดเบียนคนอื่นบ้างย่อมคิดเพื่อเบียดเบียนตนเองและคนอื่นทั้งสองฝ่ายบ้างย่อมเสวยทุกข์โทมนัสที่เป็นไปทางจิตบ้างเมื่อละราคะได้เด็ดขาดแล้วย่อมไม่คิดแม้เพื่อจะเบียดเบียนตนเองย่อมไม่คิดแม้เพื่อจะเบียดเบียนคนอื่นย่อมไม่คิดแม้เพื่อจะเบียดเบียนตนเองและคนอื่นทั้งสองฝ่ายย่อมไม่เสวยทุกข์โทมนัสที่เป็นไปทางจิตดูกระพราหมณ์แม้ด้วยเหตุดังกล่าวมาชะนี้แลนิพพานย่อมเป็นคุณชาติอันผู้ได้บรรลุจะพึงเห็นเองดูกระพราหมณ์บุคคลผู้โกรธอันโทสะครอบงำมีจิตอันโทสะกลุ่มรุมแล้วย่อมคิดเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้างย่อมคิดเพื่อเบียดเบียนคนอื่นบ้างย่อมคิดเพื่อเบียดเบียนตนเองและคนอื่นทั้งสองฝ่ายบ้างย่อมเสวยทุกข์โทมนัสที่เป็นไปทางจิตบ้างเมื่อละโทสะได้เด็ดขาดแล้วย่อมไม่คิดแม้เพื่อจะเบียดเบียนตนเองย่อมไม่คิดแม้เพื่อจะเบียดเบียนคนอื่นย่อมไม่คิดแม้เพื่อจะเบียดเบียนตนเองและคนอื่นทั้งสองฝ่ายย่อมไม่เสวยทุกข์โทมนัสที่เป็นไปทางจิตดูกระพราหมณ์แม้ด้วยเหตุดังกล่าวมาชะนี้แลนิพพานย่อมเป็นคุณชาติอันผู้ได้บรรลุจะพึงเห็นเองดูกระพราหมณ์บุคคลผู้หลงอันโมหะครอบงำมีจิตอันโมหะกลุ่มรุมแล้วย่อมคิดเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้างย่อมคิดเพื่อเบียดเบียนคนอื่นบ้างย่อมคิดเพื่อเบียดเบียนตนเองและคนอื่นทั้งสองฝ่ายบ้างย่อมเสวยทุกข์โทมนัสที่เป็นไปทางจิตบ้างเมื่อละโมหะได้เด็ดขาดแล้วย่อมไม่คิดแม้เพื่อจะเบียดเบียนตนเองย่อมไม่คิดแม้เพื่อจะเบียดเบียนคนอื่นย่อมไม่คิดแม้เพื่อจะเบียดเบียนตนเองและคนอื่นทั้งสองฝ่ายย่อมไม่เสวยทุกข์โทมนัสที่เป็นไปทางจิตดูกระพราหมณ์แม้ด้วยเหตุดังกล่าวมาชะนี้แลนิพพานย่อมเป็นคุณชาติอันผู้ได้บรรลุจะพึงเห็นเองดูกระพราหมณ์ในเมื่อบุคคลนี้เสวยธรรมเป็นที่สิ้นราคะอันไม่มีส่วนเหลือเสวยธรรมเป็นที่สิ้นโทสะอันไม่มีส่วนเหลือ
เสวยธรรมเป็นที่สิ้นโมหะอันไม่มีส่วนเหลือนิพพานย่อมเป็นคุณชาติอันผู้ได้บรรลุจะพึงเห็นเองไม่ประกอบด้วยการควรเรียกให้มาดูควรน้อมเข้ามาอันวินยูชนพึงรู้เฉพาะตนดังได้กล่าวมาแล้วแลชานุโสนีพราหมณ์นั้นกราบทูลว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนักข้าแต่พระโคดมผู้เจริญภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนักพระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยายเปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางหรือส่องประทีปในที่มืดด้วยหวังว่าคนมีจักษุจักเห็นรูปฉะนั้นข้าแต่พระโคดมผู้เจริญข้าพระองค์นี้พร้อมด้วยบุตรภริยาและบริวารขอถึงพระองค์กับทั้งพระธรรมและพระภิกษุสงฆ์เป็นสารณะขอท่านพระโคดมโปรดทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกพูดถึงสารณะตลอดชีวิตจำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไปเรื่องพระนิพพานจบ